นางปตาจาราเป็นธิดาของมหาเศรษฐีในเมืองสาวัตถีเมื่ออายุได้16 ปีบิดามารดาให้อยู่บนปราสาทชั้นที่7เพื่อป้องกันการคบหากับชายหนุ่มแม้นกระนั้นนางได้คบหาเป็นภรรยาคนรับใช้ในบ้านของตนต่อมาบิดามารดาของนางได้ตกลงยกนางให้แก่ชายคนหนึ่งที่มีชาติตระกูลและทรัพย์เสมอกันเมื่อใกล้กำหนดวันวิวาห์นางได้พูดกับคนรับใช้ผู้สามีว่าบิดามารดายกนางให้กับชายตระกูลโน้นถ้าหากรักนางจริงก็จงพานางหนีไปจากที่นี่แล้วไปอยู่ร่วมกันในที่อื่นเมื่อตกลงนัดหมายกันเป็นที่เรียบร้อยชายคนรับใช้ผู้เป็นสามีได้ยืนรออยู่ข้างนอกแล้วนางก็หนีบิดามารดาออกจากบ้านไปครองเรือนกันในหมู่บ้านตำบลหนึ่งซึ่งไม่มีคนรู้จักช่วยกันทำไร่ไถนาหาเลี้ยงกันไปตามอัตภาพนางต้องตักน้ำตำข้าวหุงต้มด้วยมือของตนเองได้รับความทุกข์ยากเพราะตนไม่เคยทำมาก่อนเวลาผ่านไปนางตั้งครรภ์บุตรคนแรกเมื่อครรภ์แก่ขึ้นนางจึงอ้อนวอนสามีให้พานางกลับไปยังบ้านของบิดามารดาเพื่อคลอดบุตรแต่สามีของนางไม่กล้าพากลับไปเพราะเกรงว่าจะถูกลงโทษนางเห็นว่าสามีไม่พาไปแน่วันหนึ่งเมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้านนางจึงสั่งเพื่อนบ้านให้บอกกับสามีนางว่านางไปบ้านของบิดามารดาแล้วนางก็เดินทางไปตามลำพังเมื่อสามีกลับมาทราบความจากเพื่อนบ้านด้วยความเป็นห่วงภรรยาจึงรีบออกติดตามและพบนางในระหว่างทางจะอ้อนวอนอย่างไรนางก็ไม่ยอมกลับทันใดนั้นนางปวดท้องใกล้คลอดจึงพากันเข้าไปใต้ร่มไม้ริมทางในที่สุดก็คลอดบุตรออกมาด้วยความยากลำบากจากนั้นจึงปรึกษากันว่าเรื่องที่จะต้องไปคลอดที่บ้านของบิดามารดานั้นก็สำเร็จจะเดินทางต่อไปก็ไม่มีประโยชน์จึงพากันกลับบ้านของตนต่อมาไม่นานนักนางก็ตั้งครรภ์อีกเมื่อครรภ์แก่ขึ้นตามลำดับนางจึงอ้อนวอนสามีเหมือนครั้งก่อนแต่สามียังคงไม่ยินยอมเช่นเดิมนางจึงอุ้มลูกคนแรกออกจากบ้านแม้สามีจะตามมาทันชักชวนให้กลับก็ไม่ยอมกลับจึงเดินทางร่วมกันไปเมื่อเดินทางมาได้ไม่ไกลเกิดลมพายุพัดอย่างแรงและฝนตกลงมาอย่างหนักขณะนั้นนางก็ปวดท้องใกล้จะคลอดขึ้นมาอีกจึงพากันแวะลงข้างทางฝ่ายสามีได้ไปหาตัดกิ่งไม้เพื่อมาทำที่กำบังลมและฝนแต่เคราะห์ร้ายถูกงูพิษกัดตายฝ่ายนางปตาจาราทั้งปวดท้องทั้งหนาวเย็นลมฝนยังตกลงมาอย่างหนักสามีก็หายไปไม่กลับมานางต้องนำลูกทั้งสองมาอยู่ใต้ท้องโดยใช้มือและเท้ายืนบนพื้นดินอย่างน่าเวทนาครั้นรุ่งเช้าสามีก็ยังไม่กลับมาจึงอุ้มลูกคนเล็กซึ่งหนังยังแดงๆอยู่จุงลูกคนโตออกตามหาสามีเห็นสามีนอนตายอยู่ข้างจอมปลวกจึงร้องไห้รำพันว่าสามีตายเพราะนางเป็นเหตุครั้นจะกลับไปที่บ้านก็ไม่มีประโยชน์จึงตัดสินใจไปหาบิดามารดาของตนที่เมืองสาวัตถีโดยอุ้มลูกคนเล็กและจุงลูกคนโตเมื่อเดินทางมาถึงริมฝั่งแม่น้ำอิราวดีมีน้ำเกือบเต็มฝั่งเนื่องจากฝนตกหนักเมื่อคืนนางไม่สามารถนำลูกทั้งสองข้ามแม่น้ำไปพร้อมกันได้เพราะนางก็ว่ายน้ำไม่เป็นแต่อาศัยที่น้ำไม่ลึกพอที่จะเดินลุยข้ามไปได้จึงสั่งให้ลูกคนโตรออยู่ก่อนแล้วอุ้มลูกคนเล็กข้ามแม่น้ำไปยังอีกฝั่งเมื่อถึงฝั่งแล้วได้นำใบไม้ปูรองพื้นให้ลูกคนเล็กนอนแล้วกลับไปรับลูกคนโตขณะมาถึงฝั่งแม่น้ำมีนกเหยี่ยวตัวหนึ่งบินไปมามันเห็นเด็กน้อยนอนอยู่มีลักษณะเหมือนก้อนเนื้อจึงบินโฉบลงมาแล้วเฉี่ยวเอาเด็กน้อยไปนางตกใจไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้แต่โบกมือร้องไล่ตามเหยี่ยวไปแต่ก็ไม่เป็นผลเหยี่ยวพาลูกน้อยของนางไปเป็นอาหาร
ส่วนลูกคนโตยืนรอแม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นแม่โบกมือทั้งสองตะโกนร้องอยู่กลางแม่น้ำก็เข้าใจว่าแม่เรียกให้ตามลงไปจึงวิ่งลงไปในน้ำถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปเมื่อสามีและลูกน้อยทั้งสองตายจากนางไปหมดแล้วเหลือแต่นางคนเดียวนางจึงเดินทางไปหาบิดามารดาทั้งหิวทั้งเหนื่อยได้รับความบอบช้ำทั้งทางร่างกายและจิตใจเศร้าโศกเสียใจสุดที่จะพรรณนาได้มีชายคนหนึ่งมาจากเมืองสาวัตถีนางจึงถามถึงบิดามารดาของตนที่อยู่ในเมืองนั้นชายคนนั้นตอบว่าเมื่อคืนเกิดลมพายุและฝนตกอย่างหนักเศรษฐีสองภรรยาและลูกชายอีกคนถูกปราสาทของตนพังล้มทับตายพร้อมกันทั้งครอบครัวเมื่อชายคนนั้นกล่าวจบนางก็ขาดสติสัมปชัญญะไม่รู้สึกตัวว่าผ้านุ่งผ้าห่มร่วงลงไปนางเดินไปบ่นไปคนทั่วไปเห็นคิดว่านางเป็นบ้าพาการขว้างปาด้วยก้อนหินบ้างโรยฝุ่นบนศีรษะนางบ้างนางเดินไปอย่างไร้จุดหมายปลายทางขณะนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทพระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นนางในข่ายพยานนางปตาจารามีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์จึงบันดาลให้นางเดินทางมายังวัดพระเชตวันนางได้เดินทางมายืนเกาะอยู่ที่เสาศาลาลงธรรมอยู่ท้ายสุดพุทธบริษัททั้งหลายพากันขับไล่นางให้ออกไปแต่พระบรมศาสดาตรัสห้ามไว้แล้วตรัสว่าน้องหญิงเธอจงกลับได้สติเถิดด้วยพุทธานุภาพนางจึงกลับได้สติขึ้นมาอีกครั้งและเกิดความละอายที่ตัวเองไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่สาธุชนผู้ใจบุญท่านหนึ่งได้โยนผ้าให้นางห่มเมื่อความโศกเศร้าค่อยๆหายไปพระบรมศาสดาตรัสเทศนาให้นางพิจารณาเห็นความเป็นจริงของชีวิตนางค่อยๆไตร่ตรองตามกระแสพระธรรมเทศนาเนื่องจากนางเป็นผู้มีบุญเก่าที่สั่งสมมาพอจบพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันและได้ขอบวชเป็นภิกษุณีตั้งแต่วันนั้นนางได้ชื่อว่าปตาจาราหมายถึงผู้มีความประพฤติกลับคืนมาดังเดิมเมื่อนางปตาจาราได้อุปสมบทแล้วปรากฏว่าเป็นพระเถรีผู้มีความรอบรู้ในเรื่องพระวินัยเป็นอย่างดีด้วยอาศัยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องเธอไว้ในตำแหน่งทั้งหลายในฝ่ายผู้ทรงพระวินัยข้อคิดท่านใดที่ประสบทุกข์ด้วยเรื่องใดๆก็ตามเมื่อศึกษาเรื่องของนางปตาจาราแล้วจะทราบว่าทุกข์ของเราอาจเป็นทุกข์เพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับนางหากยังไม่หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดใครๆก็ต้องประสบทุกข์กันทั้งนั้นมากบ้างน้อยบ้างตามกรรมที่ตนทำมาดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจงละบาปและทำบุญให้มาก